สวัสดีครับนักศึกษาต่อไปเราจะไปกันต่อนะครับต่อไปคือเรื่องระยะเวลาในการวิเคราะห์ครับระยะสั้นครับระยะสั้นคืออะไรฮะคือระยะเวลาที่สั้นซะจนกระทั่งครับผู้ผลิตครับหรือที่เราเรียกว่าเฟิร์มครับยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตบางชนิดได้ครับดังนั้นในระยะสั้นเนี่ยฮะผู้ผลิตก็เลยมีทั้ง fixed input คือปัจจัยการผลิตคงที่และ variable input ก็คือปัจจัยการผลิตผันแปรครับเพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยฮะมันน้อยซะจนกระทั่งว่าเขายังไม่สามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตบางอย่างได้ยกตัวอย่างเช่นในโรงงานครับมันต้องมีเครื่องจักรมีตัวโรงงานใช่ไหมฮะดังนั้นในระยะเวลาสั้นๆเช่นแค่1 เดือนแน่นอนฮะตัวโรงงานยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนมาเพิ่มขนาดเครื่องจักรได้ฮะต้องสั่งเครื่องจักรใหม่มาติดตั้งก็ยังทำไม่ทันฮะโรงงานก็ยังสร้างเพิ่มไม่ได้นั้นในระยะสั้นฮะทั้งตัวเครื่องจักรทั้งตัวโรงงานเองก็เป็น fixed input ฮะเพราะยังปรับเปลี่ยนไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราเรียกว่าระยะสั้นครับถ้าเป็นระยะยาวล่ะครับระยะยาวคือระยะเวลาที่ยาวจนกระทั่งฮะบริษัทเนี่ยหรือผู้ผลิตจะสามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิดครับนั้นในระยะยาวฮะผู้ผลิตก็เลยมีเฉพาะปัจจัยการผลิตที่เราเรียกว่าปัจจัยการผลิตผันแปรครับก็คือว่าเมื่อผลิตมากขึ้นก็ใช้มากขึ้นผลิตน้อยลงก็ใช้น้อยลงครับยกตัวอย่างเช่นระยะเวลาสัก5 ปีใช่ไหมฮะบริษัทก็จะสามารถจะสร้างโรงงานใหม่หรือว่าติดตั้งเครื่องจักรใหม่เรียบร้อยเสร็จแล้วดังนั้นภายในระยะเวลา5 ปีนะฮะก็ถือเป็นระยะยาวแล้วเพราะสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งตัวเครื่องขนาดของโรงงานขนาดของเครื่องจักรสั่งเครื่องจักรเพิ่มได้ฮะมีเวลาเพียงพอที่จะปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตอย่างนี้ก็เป็นระยะยาวครับดังนั้นทั้งระยะสั้นหรือระยะยาวนี้มันไม่ถูกนิยามโดยเวลานะฮะมันถูกนิยามโดยคอนเซปต์ครับคือแนวคิดนะฮะว่าถ้ายาวก็คือยาวจนกระทั่งผู้ผลิตสามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิดครับมีแต่ variable input นะฮะถ้าเป็นระยะสั้นก็คือระยะเวลาที่สั้นจนกระทั่งฮะผู้ผลิตไม่สามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตได้บางชนิดฮะก็เลยมีทั้ง fixed input และก็ variable input นะครับต่อไปต้นทุนนะครับ total cost curve ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนที่ผลิตฮะกับต้นทุนทั้งหมดนะครับถ้าเรามาดูฮะมาดูนี่ครับนะฮะดูความสัมพันธ์แบบนี้ฮะเรามาดูส่วนแรกก่อนนะ production function นะครับแกน x ก็คืออะไรฮะแกน x ก็คือปัจจัยการผลิตนั่นเองครับและทีนี้ก็คือแรงงานใช่ไหมฮะว่าใช้แรงงานเท่าไหร่ใช่ไหมใส่เข้าไปเท่าไหร่ในการทำงานแกน y ก็คือผลผลิตฮะดังนั้นแน่นอนฮะเมื่อใส่ปัจจัยการผลิตมากขึ้นฮะผลผลิตก็มากขึ้นด้วยฮะความสัมพันธ์เป็นบวกถูกไหมฮะแต่เราเรียนมาแล้วในเรื่องของ diminishing marginal product ความหมายก็คือว่าจริงอยู่ใส่ปัจจัยการผลิตเพิ่มเข้าไปผลผลิตเพิ่มนะแต่มันเพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยลงเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นใส่เป็นหน่วยแรกฮะผลผลิตเพิ่มขึ้น50หน่วยใส่คนงานคนแรกเข้าไปผลผลิตเพิ่มขึ้น50หน่วยใส่เพิ่มไปอีกคนนึงคือเป็นคนที่2ฮะผลผลิตเพิ่มไหมเพิ่มจาก50หน่วยมาเป็นเท่าไหร่ฮะ90หน่วยก็คือเพิ่มขึ้นแค่40เพิ่มน้อยลงถูกไหมดังนั้นยิ่งใส่คนที่3คนที่4คนที่5เนี่ยผลผลิตเพิ่มไหมเพิ่มครับแต่ว่าเพิ่มในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆฮะดังนั้น production function มันก็เลยมีลักษณะที่เรียกว่าโค้งลงแบบนี้ครับโค้งลงแบบนี้ฮะถูกไหมคือ slope จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆตามกฎ diminishing marginal product ครับการที่ผลผลิตหน่วยสุดท้ายมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับทีนี้เนื่องจากว่าการผลิตมันมักมีลักษณะแบบนี้ฮะเมื่อเรามาดู cost curve นะฮะเส้นต้นทุนครับมันก็เลยมีลักษณะดังนี้นะฮะแกน x เป็นปริมาณการผลิตครับอันนี้คือ q นะฮะส่วนแกน y ก็คือเป็น total cost นะครับต้นทุนทั้งหมดนะฮะต่อให้ไม่ผลิตเลยก็ยังมีต้นทุนอยู่เพราะอะไรฮะเพราะตรงนี้ก็คือ fixed cost นั่นเองฮะต้นทุนคงที่ถูกไหมฮะต้นทุนคงที่ความหมายคืออะไรคือเราจะผลิตมากผลิตน้อยไม่ผลิตเลยก็ยังมีต้นทุนส่วนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะครับเมื่อเราผลิตมากขึ้นเป็นไงฮะต้นทุนก็สูงขึ้นนะครับความสัมพันธ์บวกเหมือนกันอันนี้ก็สำคัญนะฮะไม่มีนะครับที่บอกว่าเราผลิตมากขึ้นแล้วต้นทุนจะลดลงไม่มีนะฮะมีแต่ผลิตมากขึ้นแล้วต้นทุนมีแต่เพิ่มขึ้นครับจะเพิ่มขึ้นเร็วหรือเพิ่มขึ้นช้าอีกเรื่องหนึ่งครับแต่มีแต่ต้นทุนเพิ่มนะฮะทีนี้ลักษณะสำหรับการผลิตโดยทั่วไปเนี่ยการผลิตเพิ่มขึ้นในหน่วยแรกๆฮะต้นทุนก็ยังไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอกฮะตอนที่เราใส่ปัจจัยการผลิตหน่วยแรกๆเข้าไปเนี่ยผลผลิตมันเพิ่มเยอะถูกไหมฮะถูกไหมก็นี่ไงตอนที่เราใส่ปัจจัยการผลิตหน่วยแรกๆเข้ามาผลผลิตเพิ่มเยอะแต่หน่วยแรกๆเราใส่ไปแค่ไม่กี่หน่วยฮะต้นทุนก็เลยเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวครับแต่พอเรายิ่งผลิตเพิ่มเข้าไปเราต้องใส่ปัจจัยการผลิตเพิ่มถูกไหมฮะผลที่ตามมาคือปัจจัยการผลิตหน่วยที่เราใส่เข้าไปเนี่ยผลผลิตมันเพิ่มขึ้นน้อยมากตามกฎ
การลดลงของ marginal product ถูกไหมฮะเราก็เลยต้องยิ่งใส่ปัจจัยการผลิตใส่เพิ่มเข้าไปอีกต้นทุนมันก็เลยเพิ่มเพราะเราต้องใช้วัตถุดิบปัจจัยการผลิตเพิ่มเข้าไปอีกต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ผลผลิตเนี่ยได้เพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงฮะก็เลยกลายเป็นว่าเส้นต้นทุนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะคือสโลปเป็นบวกครับพอเราวาดเป็นเส้นต้นทุนมันก็เลยมีลักษณะเปิดขึ้นแบบนี้นะฮะถูกไหมฮะก็คือผลิตเยอะขึ้นต้นทุนก็มากขึ้นนะครับแล้วก็ปกติแล้วมันจะมากขึ้นในอัตราที่เร็วขึ้นฮะคือสโลปเป็นบวกเปิดขึ้นมาแบบนี้ฮะและเป็น production function ฮะมันเปิดลงแบบนี้ฮะสโลปลดลงนะครับให้มาดูถึงเรื่องต้นทุนที่เมื่อกี้ผมติดไว้นะฮะต้นทุนนี้เราแบ่งเป็น2อย่างครับคือ fixed cost กับ variable cost นะฮะ fixed cost แปลเป็นไทยว่าต้นทุนคงที่นะครับความหมายคืออะไรความหมายคือว่าไม่ว่าผู้ผลิตจะผลิตมากผลิตน้อยไม่ผลิตเลยก็ยังเสียต้นทุนนี้เท่าเดิมนะฮะมันเกิดจากการที่บริษัทมี fixed input คือปัจจัยการผลิตคงที่นั่นเองฮะก็คือพูดง่ายยังไงก็ต้องใช้เปลี่ยนปัจจัยการผลิตนี้ไม่ได้ก็เลยมีต้นทุนคงที่ตามมาด้วยครับต้นทุนคงที่ก็จะมีเฉพาะในระยะสั้นเท่านั้นฮะเพราะในระยะสั้นเนี่ยบริษัทยังมี fixed input อยู่ถูกไหมฮะเราสอนไปแล้วส่วนนี้ถูกไหมครับดังนั้นในระยะสั้นมันก็เลยยังมี fixed cost อยู่นะฮะตัวอย่างของ fixed cost ต้นทุนคงที่มีอะไรบ้างก็เช่นค่าเช่าครับเราเซ็นสัญญาเช่าไปแล้วต่อให้เราไม่ทำอะไรเลยไม่ผลิตเลยก็ต้องเสียค่าเช่าครับมีค่าเสื่อมราคาฮะเราลงทุนพวกเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรไปแล้วต่อให้ไม่ใช้เลยก็มีการเสื่อมราคาถูกไหมฮะมีค่าเสื่อมราคาที่ต้องคิดนะฮะต้นทุนดอกเบี้ยครับในเงินทุนที่เราลงทุนไปต่อให้เราไม่ผลิตอะไรเลยแต่เราลงทุนไปแล้วฮะต้นทุนดอกเบี้ยก็เดินครับถูกไหมฮะหรือว่าเงินเดือนของลูกจ้างประจำฮะต่อให้โรงงานปิดถูกน้ำท่วมทำงานไม่ได้โรงงานปิดก็ยังต้องจ่ายเงินเดือนประจำอยู่ดีเสาร์อาทิตย์ก็ต้องจ่ายวันหยุดก็ต้องจ่ายถูกไหมฮะเขาคิดกันเป็นเขาจ่ายเป็นเดือนถูกไหมฮะดังนั้นก็ต้องจ่ายอยู่ดีก็เลยเป็น fixed cost นะครับต้นทุนคงที่อีกต้นหนึ่งเราเรียกว่าต้นทุนผันแปรฮะ variable cost ความหมายคืออะไรคือเป็นต้นทุนที่ผันแปรไปตามปริมาณการผลิตฮะผลิตเยอะขึ้นเป็นไงฮะต้นทุนผันแปรก็มากขึ้นครับผลิตลดลงต้นทุนผันแปรก็ลดลงฮะมันเกิดจากปัจจัยการผลิตผันแปรนั่นเองฮะเช่นพวกวัตถุดิบถูกไหมฮะเมื่อเราผลิตมากขึ้นต้องใช้วัตถุดิบมากขึ้นต้นทุนส่วนนี้ก็เลยมากขึ้นครับต้นทุนผันแปรนี้จะมีทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับถ้าในระยะยาวเนี่ยต้นทุนทั้งหมดก็จะมีเฉพาะต้นทุนผันแปรเท่านั้นฮะในระยะยาวเพราะในระยะยาวเนี่ยฟิกคอสจะไม่มีแล้วถูกไหมครับตัวอย่างเช่นอะไรฮะก็เช่นค่าแรงของสาวโรงงานฮะเพราะสาวโรงงานที่เขาทำงานเนี่ยเขาทำงานเป็นวันนะฮะทำงานวันไหนถึงจะได้ค่าจ้างวันนั้นนะฮะนั้นถ้าโรงงานผลิตเยอะจ้างคนเยอะใช่ไหมเปิดหลายวัน7วันเลยก็ต้องจ่ายทุกวันนะฮะค่าจ้างก็เพิ่มใช่ไหมเสียค่าจ่ายส่วนนี้เพิ่มถ้าเกิดปิดโรงงานเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายครับดังนั้นก็ผันไปตามประมาณการผลิตนะฮะหรืออย่างค่าไฟเงี้ยใช้ไฟเยอะก็เสียเยอะใช้ไฟน้อยก็เสียน้อยฮะหรือพวกวัตถุดิบพวกนี้ฮะต้นทุนวัตถุดิบฮะใช้วัตถุดิบในการผลิตเยอะถูกไหมผลิตสินค้าเยอะก็ต้องใช้วัตถุดิบเยอะต้นทุนส่วนนี้ก็เพิ่มครับแล้วเรียกต้นทุนส่วนนี้ว่าต้นทุนผันแปรครับทีนี้ถ้าถามว่า total cost คืออะไรฮะ total cost มันก็คือต้นทุนคงที่ใช่ไหมฮะ fixed cost บวกด้วยอะไรฮะต้นทุนผันแปรนั่นเองฮะจำไว้นะฮะ fixed cost มีเฉพาะในระยะสั้นเท่านั้นระยะสั้นคืออะไรระยะสั้นที่ระยะเวลาที่สั้นจนกระทั่งผู้ผลิตยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตได้บางชนิดก็เลยเป็นปัจจัยการผลิตคงที่ฮะมันก็เลยก่อให้เกิด fixed cost นั่นเองฮะแต่ในระยะยาวครับมันจะมีเฉพาะ variable cost คือต้นทุนผันแปรเท่านั้นฮะเพราะระยะยาวคือระยะเวลาที่ยาวจนกระทั่งผู้ผลิตสามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิดแล้วถูกไหมฮะถ้าเราเอาอันนี้มาหารด้วย Q ฮะคือปริมาณผลผลิตใช่ไหมหารด้วย Q หารด้วย Q หารด้วย Q ถูกไหมฮะผลผลิตทั้งหมดหารด้วย Q แล้วก็ได้ต้นทุนทั้งหมดเฉลี่ยครับเราเอาต้นทุนทั้งหมดหารด้วย Q ฮะแล้วก็ได้ต้นทุนทั้งหมดเฉลี่ยก็คือ ATC ครับ average total cost จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะนะฮะเท่ากับต้นทุนคงที่เฉลี่ยถูกไหมฮะ FC หาร Q ต้นทุนคงที่เฉลี่ยแล้วก็เรียกว่า AFC ครับไม่ใช่ KFC นะฮะ AFC ส่วน VC variable cost หารด้วย Q ก็คือต้นทุนผันแปรเฉลี่ยเราก็เลยเรียกว่า AVC ครับเราก็เลยได้สูตรว่าฮะต้นทุนทั้งหมดเฉลี่ยจะมีค่าเท่ากับต้นทุนคงที่เฉลี่ยบวกด้วยต้นทุนผันแปรเฉลี่ยนะครับนี่ก็สรุปไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ marginal cost ครับ marginal cost ได้มาทายว่าต้นทุนหน่วยสุดท้ายครับมันบอกคุณว่านิยามคือตัวนี้ฮะมันบอกคุณว่า
ถ้าปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น1หน่วยฮะถามว่าไอ้ต้นทุนทั้งหมดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเท่าใดฮะคือถ้าเกิดผลผลิตมันผลิตเพิ่มขึ้น1หน่วยใช่ไหมผลิตเพิ่มขึ้น1หน่วยต้นทุนการผลิตจะเพิ่มขึ้นเท่าใดนะฮะถ้าพูดในภาษาคณิตศาสตร์มันคือ slope ครับว่าปัจจัยการผลผลิตเพิ่มขึ้น1หน่วยต้นทุนทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นเท่าใดฮะเราเรียกว่าต้นทุนหน่วยสุดท้ายครับเดี๋ยวเราหยุดแค่นี้ก่อนนะครับ